ไดอารี่เป็นการบำบัดจิตอย่างหนึ่งที่ดีมากฟุ้งเต็มหัวไปหมดมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเราสามารถแบบ move on จากความคิดลบๆได้อย่าไปหยองฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพีนัทนะคะแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่อีก1พอดแคสต์ฟังสบายคลิปใหม่ของช่องเรานะคะดีใจมากๆที่ทุกคนชอบพอดแคสต์สิ่งที่เลิกทำและทำให้รู้สึกชีวิตสบายขึ้นวันนี้ก็เลยมีอีก1พอดแคสต์ฟังสบายมาฝากเหมือนกันในหัวข้อ10นิสัยเล็กๆที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นโดยไม่รู้ตัวบางทีเรารู้สึกว่าทำไมวันนี้เราถึงรู้สึกดีจังเลยทั้งที่มันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรเป็นแก่นเป็นสารขนาดนั้นแต่แบบมันมีนิสัยบางอย่างที่เราทำแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าวันนั้นของเรามันเป็นวันที่ดีหรือว่าช่วยปรับมูดช่วยปรับทัศนคติต่างๆให้มันกลับมาเป็นบวกได้เร็วมากขึ้นแล้วก็สามารถ move on ไปทำอย่างอื่นต่อได้ไวมากขึ้นนะคะก็เลยรวมๆแล้วเป็นนิสัยที่เหมือนจะเล็กนิดเดียวแต่ว่าก็มีผลบวกเยอะมากจนเราแบบไม่คาดคิดเลยจนกระทั่งเรามานั่งคิดเนี่ยแหละอย่างแรกเลยนะคะก็คือจับเวลา10นาทีสำหรับสิ่งที่ไม่อยากทำ แน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของเรามันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่อยากทำนะคะแล้วสิ่งที่เราไม่อยากทำเนี่ยแหละมันจะกลายเป็นก้อนที่เราผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆอย่างเช่นถ้าเกิดใครดูวอล์กในช่องนัดนะคะจะเห็นว่าคุณสะอาดที่เป็นโรบอททำความสะอาดเขาได้ทำการลาพักร้อนเนื่องจากแบตเตอรี่น่าจะเสื่อมเพราะมันชาร์จไม่เข้ามานานมากๆแล้วมันน่าจะเกือบเข้าหลักปีได้แล้วนะคะนัดผัดวันประกันพรุ่งกับการไม่ยอมติดต่อเคลมซ่อมคุณสะอาดอันเนี้ยมาเกือบปีซึ่งเอาจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่สามารถทำให้เสร็จได้ภายในแค่ไม่กี่นาทีเราสามารถติดต่อได้เลยเราสามารถโทรหาหรือว่าสามารถส่งข้อความได้เลยแต่ว่าไม่ยอมทำสักทีเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราไม่อยากทำมันจะต้องมีตัวช่วยขึ้นมาค่ะนายก็เลยชอบเอาสิ่งที่ไม่ชอบทำทั้งหลายมาทำแล้วก็จับเวลาทำให้เสร็จภายใน10นาทีเพราะว่า10นาทีมันจะเหมือนเป็นนาทีที่มันไม่ได้น้อยมากไปหรือมันก็ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปเรารู้สึกว่า10นาทีเป็นเวลาที่โอเคมากกับการที่จะทำอะไรสักอย่างให้มันเสร็จเพราะฉะนั้นการที่เราจับเวลามีเวลานับถอยหลังเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็จะมีความกดดันนิดนึงแล้วก็จะพยายามบังคับให้เราทำเสร็จภายในเวลาที่เรากำหนดไว้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนัดมีอะไรที่ไม่อยากทำเราก็จะทำการจับเวลา10นาทีแล้วก็เริ่มทำสิ่งนั้นไปเลยมันจะเป็น10นาทีที่ไม่วอกแวกเลยค่ะอย่างต่อมาก็คือการเขียน to do list ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่เบสิกมากสำหรับช่องเราหรือว่าใครหลายๆคนอาจจะได้ยินนัดพูดถึงเรื่องการเขียน planner ทำ to do list ประจำวันบ่อยๆนะคะการที่เรามีนิสัยชอบเขียน to do list มันทำให้นัดเป็นคนที่มีอะไรให้ follow ตามได้อย่างเวลานัดซื้อของอีเกียมาถ้าเกิดอีเกียไม่ให้คู่มือต่อของมาด้วยว่าข้อที่1ขั้นตอนแรกเราจะต้องทำอะไรเราจะไม่สามารถต่อเฟอร์นิเจอร์ของอีเกียได้เลยซึ่งเรารู้สึกว่ามันคล้ายกันกับ to do list ในชีวิตประจำวันของนัดมากเพราะว่านัดเป็นคนที่ขับเคลื่อนชีวิตด้วยการเขียนนะคะเพราะฉะนั้นการที่นัดเขียน3อย่างที่ต้องทำในวันนี้ลงไปแล้วมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะสามารถ follow ตามได้ว่าข้อที่1เราต้องทำอะไร2ทำอะไร3ทำอะไรแล้วหลังจากนั้นจะ4 5 6มีอะไรเพิ่มเติมมาทีหลังเราก็ค่อยๆไปเก็บทำเขาหลังจากนั้นก็ได้นัดเป็นคนที่บางทีเวลานึกอยู่ในหัวนะคะมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าฟุ้งเต็มหัวไปหมดแล้วเราไม่สามารถจับได้ว่าเราจะต้องเริ่มทำข้อไหนก่อนเหมือนมันไม่มีเลขข้อให้เราเห็นชัดๆจนกว่าเราจะเขียนลงกระดาษซึ่งการที่เราเขียน3บรรทัด3อย่างในสิ่งที่ต้องทำวันนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มเขียน to do list นะคะเริ่มจากการเขียน3ข้อหรือว่า3กิจกรรมที่สำคัญที่สุดของวันเนี้ยก่อนก็ได้ส่วนนิสัยต่อมานะคะอันนี้ก็ยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องการเขียนเหมือนกันแล้วรู้สึกว่านิสัยการเขียนเป็นอะไรที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้ดีขึ้นมากๆเลยสำหรับนัทนะพอข้อต่อไปก็คือถ้ากังวลอะไรให้เขียน
ถือได้ว่าเราเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงขี้กังวลนะคะเราทั้งกังวลเรื่องปัจจุบันกังวลทั้งเรื่องในอนาคตมันมีเรื่องให้คิดเยอะอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นในความกังวลตรงเนี้ยมันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่สามารถช่วยได้ก็คือการเขียนอย่างตอนเด็กๆเวลาที่มีใครเขียนไดอารี่หรือว่าเราเห็นตามแบบหนังซีรีส์ที่เขาเขียนไดอารี่เราก็จะรู้สึกว่าไดอารี่มันเป็นอะไรที่น่ารักดูเป็นอะไรมุ้งมิ้งเป็นความฝันที่เราอยากจะเป็นหรือว่าเก็บบันทึกประจำวันไว้ว่าวันนี้เราไปเจออะไรน่าสนใจบ้างแต่ว่าพอโตมาก็รู้ได้เลยว่าไดอารี่เป็นการบำบัดจิตอย่างหนึ่งที่ดีมากสำหรับนัทเลยนะอย่างเราเวลาที่กังวลอะไรมากๆนัทก็จะเขียนลงกระดาษนะคะเหมือนเอาความกังวลของเรามาแปลเป็นตัวอักษรว่าไหนมาดูกันซิว่าวันนี้เธอกังวลเรื่องอะไรมีอะไรที่กังวลมีอะไรที่รู้สึกทำได้ไม่ดีหรือมีอะไรที่ไม่มั่นใจให้ลองเขียนลงไปพอสิ่งที่เรากังวลมันสามารถระบุเป็นกายภาพให้เห็นเป็นตัวอักษรได้มันจะรู้สึกโล่งขึ้นนะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่น่ารู้สึกว่ามันโล่งขึ้นมันอาจจะเหมือนกับว่าการที่เราสามารถระบุความกังวลได้ว่าเรากังวลเรื่องอะไรต้นเหตุมาจากอะไรหรือมันมีสาเหตุไหมถ้าเรารู้ว่าเรากังวลเรื่องอะไรแล้วเราลองมาค่อยๆเขียนว่าจะทำยังไงให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ดีแล้วมันแบบเขียนไปเขียนมามันเริ่มได้คำตอบมันก็จะกลายเป็นว่าเราจะกังวลเรื่องนี้ไปทำไมเนาะเพราะว่าเขียนแตกไมล์แมปไปมันก็ได้คำตอบอยู่แล้วว่ามันไม่ต้องกังวลสำหรับใครก็ตามที่เป็นคนขี้กังวลนะคะนับไปอ่านมาอีกทีแล้วก็จำมาเพราะว่ารู้สึกชอบมากเขาบอกว่าเมื่อ5 ปีก่อนเราก็กังวลเราในปัจจุบันณตอนนี้เหมือนกันว่าจะใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่เราก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วมันก็ผ่านมาได้ดีนี่นะเพราะฉะนั้นอีก5 ปีหรืออีกกี่ปีที่เรากังวลในอนาคตก็ต้องทำให้ดีที่สุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลหรอกมันก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะประโยคเนี่ยนิสัยต่อมาขอยังอยู่กับการเขียนอีกสักอันนึงนะคะเพราะว่าเป็นนิสัยที่ช่วยเราได้เยอะมากๆคือเวลาที่นัทอ่านหนังสือเนี่ยนัทชอบขีดเขียนลงไปด้วยเวลาที่นัทจะเลือกหนังสืออ่านสักเล่มเนี่ยมันจะอิงจากปัญหาตอนนั้นที่นัทเจอนะคะบางครั้งมันก็จะมีแบบเล่มนี้น่าสนใจเล่มนี้แบบหน้าปกน่ารักจังเลยหรือว่าคำอธิบายด้านหลังมันดีมากๆแต่อีกอย่างนึงเวลาที่เราจะไปซื้อหนังสือแล้วเราสปาร์คเล่มไหนเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนั้นอยู่นะคะอย่างเช่นแบบบางครั้งเราตัดสินใจอะไรสักอย่างไม่ได้มันมีคำถามในการใช้ชีวิตเต็มไปหมดอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะเลือกเดินทางไหนดีเราก็จะไปหาหนังสือที่มันแบบแนวไกด์คำตอบให้เราคร่าวๆได้เพราะฉะนั้นเวลาที่นัทอ่านหนังสือนัทจะอยากได้อะไรจากหนังสือค่อนข้างเยอะแล้วก็อยากจะอินไปกับเขาเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดนิสัยการเขียนลงหนังสือไปด้วยแบบอันนี้เป็นประโยคที่ชอบรู้สึกว่าเราสามารถเอามาปรับใช้กับสถานการณ์ณตอนนี้ของเราได้นัทก็จะขีดเก็บไว้หรือว่าถ้าเกิดแบบเราอ่านมาตั้งนานกว่าเราจะเข้าใจตรงเนี้ยแล้วมันเป็นประโยคทองมากๆนัทก็จะเขียนสรุปเป็นภาษาของตัวเองแทรกไว้ด้วยแปะโพสต์อิทเข้าไปขีดเส้นใต้ไฮไลท์มาร์กหน้าขั้นคือทำเยอะมากๆเพราะฉะนั้นหนังสือแนว how to ให้ความรู้ที่ไม่ใช่เอนเตอร์เทนนะคะนัดเขียนแบบเขียนยับมากจนไม่กล้าจะส่งต่อให้ใครเพราะว่าข้างในมันเต็มไปด้วยไฮไลท์ดินสอแล้วก็เมโมแพดแต่ว่าการที่เราเขียนแบบนั้นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีมากๆคือมันทำให้นัดจำเรื่องราวหรือว่าคอหลักของหนังสือเล่มนี้ได้แล้วเราก็จำได้ว่าหนังสือเล่มนี้สอนอะไรกับเรามันเหมือนมีคลังของคำพูดหรือคอบางอย่างจากหนังสือที่เราจำได้ที่มาจากการเขียนของเราเนี่ยแหละนิสัยต่อมาก็คือทำอะไรให้ทำทีละอย่างคือนัดมารู้สึกตัวตรงที่ว่าเราเป็นคนชอบทำอะไรแบบ multitasking ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันน่ะซึ่งมันเหมือนจะดีนะแต่ว่ากลายเป็นว่านัดทำงานอะไรไม่เสร็จสักอย่างเพราะว่ามัวแต่อันนี้นิดอันนู้นหน่อยไปแตะอันนี้อีกนิดนึงจนกลายเป็นว่าแต่ละงานมันโดนแตะไปทีละนิดทำให้ไม่มีงานไหนเสร็จเป็นรูปเป็นร่างสักอันเลยแล้วเย็นวันนั้นเราก็มาห่อเหี่ยวใจอีกต่างหากเพราะฉะนั้นก็จะพยายามคิดเสมอว่าถ้าจะทำอะไรให้มันเสร็จเป็นทีละอย่างค่อยๆทำทีละอย่างไปเพราะว่าการที่เราอยู่กับงาน1อย่างแล้วเราเอาพลังงานไปลงตรงนั้นอย่างเต็มที่ค่ะมันจะอินกับงานมากๆแล้วมันก็จะเข้าสู่สเตจโฟลว์ของงานชิ้นนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเรา multitasking สลับงานไปเรื่อยๆเราก็ต้องเปลี่ยนพลังงานในหัวหรือว่าเซตความรู้ในหัวไปเป็นเรื่องอื่นๆเรื่อยๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้าง
างเหนื่อยมากแล้วก็อาจจะโฟกัสหลุดได้ง่ายด้วยการที่เราชอบ multitasking เนี่ยมันส่งผลอีกอย่างหนึ่งคือนัดโฟกัสหลุดง่ายมากอย่างเช่นนั่งทำงานอยู่ดีๆแล้วเพื่อนในทีมส่งงานมาในไลน์อย่างเงี้ยนัดตอบไลน์เสร็จปุ๊บอยู่ดีๆมันกลายเป็นว่านัดไปเข้า TikTok เฉยเลยได้ยังไงไม่รู้แล้วก็อยู่ใน TikTok นานมากกว่าจะได้ออกกลับมาทำงานในคอมต่อคือโฟกัสหลุดง่ายมากจริงๆนี่แหละค่ะเพราะฉันทำอะไรทำทีละอย่างมันจะได้แบบโฟกัสได้ดีขึ้นน่าจะได้ฝึกตัวเองเหมือนกันว่าจะได้ไม่สมาธิสั้นด้วยค่อยๆทำทีละอย่างให้มันเสร็จๆไปนิสัยข้อต่อมาก็คือหาที่อยู่ให้สิ่งของค่ะทุกคนลองนึกภาพนะคะว่าถ้าเกิดบนโต๊ะทำงานของเราเนี่ยมันจะมีพวกกล่องดินสอหรือว่าที่ใส่อุปกรณ์เครื่องเขียนอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานอย่างเช่นเราอาจจะปริ้นเอกสารเราอาจจะทำงานบน iPad หรือว่าเราอาจจะเขียน storyboard อยู่บนโต๊ะทำงานโต๊ะนั้นน่ะถ้าเกิดเรามีชุดเครื่องมือที่ถูกที่ถูกทางวางอยู่ในตำแหน่งที่เราเอื้อมถึงแล้วมันถูกต้องแล้วมันอยู่กับที่เนี่ยการทำงานมันจะโฟลว์มากอย่างเช่นเครื่องปริ้นอยู่ซ้ายมืออยู่แล้วเราสามารถกดปริ้นได้เลยปริ้นเสร็จแล้วมาหยิบแม็กที่อยู่ในลิ้นชักแล้วก็เอามาแม็กต่อได้เลยหรือว่าทำงาน iPad อยู่ดีๆแบตใกล้จะหมดเราก็สามารถเอาที่ชาร์จเนี่ยมาชาร์จเสียบเข้าไปใกล้ๆตรงนั้นได้เลยการที่เรามีของที่ถูกที่ถูกทางมันจะช่วยให้การทำงานของเรามันเป็นระบบมากขึ้นแล้วก็โฟลว์มากขึ้นนะคะมันจะมีช่วงหนึ่งที่นัดเก็บของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชอบสุ่มของหลายๆประเภทที่มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันอะมากองไว้ในที่เดียวกันแล้วมันกลายเป็นว่าของที่เรากำลังหาอยู่นะตอนนั้นแล้วเราคิดว่ามันต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนอะมันไม่อยู่แล้วไปหาที่อื่นที่คิดว่าน่าจะอยู่มันก็ไม่อยู่เหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นว่านัดหาไม่เจอแล้วมันใช้เวลานานมาก energy ในการจะใช้ iPad เราเปลี่ยนไปมันกลายเป็นแบบความหงุดหงิดที่จะต้องตามหาของที่เราคิดว่ามันควรจะอยู่ตรงนี้อ่ะเพราะฉะนั้นการเก็บของให้ถูกที่ถูกทางหรือว่าของชิ้นนี้มันมีที่อยู่อาศัยของมันอยู่แล้วตรงไหนอ่ะก็พาเขาไปอยู่ที่ตรงนั้นเลยค่ะนอกจากเป็นประโยชน์กับตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเรียนรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับ energy โดยรวมด้วยเอาจริงๆนะก็ทำของรกบ่อยเหมือนกันก็พยายามจะฝึกให้ของต่างๆอยู่เป็นที่เป็นทางแล้วก็อย่าเคลื่อนที่อีกเลย แต่จริงๆมันต้องเริ่มที่เราเนาะก็คือใช้เสร็จปุ๊บต้องเก็บเข้าที่เลยนิสัยข้อต่อมาเป็นอะไรที่ค่อนข้างแหวกแนวนิดนึงแต่รู้สึกว่ามันสำคัญนะคะก็คือมีวินัยกับการทาครีม การมีวินัยกับการทาครีมหรือว่าทำสกินแคร์รูทีนของนัดรู้สึกว่ามันปรับ mindset เราได้หลายอย่างแบบหญิงสาวทุกคนน่าจะเข้าใจว่าเราจะมี morning routine หรือว่ามี night routine อย่างนัดเนี่ย night routine จะเยอะมากๆนะคะและนัดก็จะพยายามทำนิสัยการลง night routine ทุกขั้นตอนที่นัดชอบให้ครบทุกอันให้ได้ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงริมฝีปากหรือว่ามาร์กใต้ตาหรือแบบเซรั่มบำรุงขนตาอย่างเงี้ยคือพยายามที่จะทำให้ได้มากและบ่อยคืนที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วมันก็จะรู้สึกดีมากเพราะว่าบางครั้งวันที่เราทำงานมันจะมีบางอย่างที่เราไม่สามารถทำให้ตัวเองได้อย่างเช่นนัดไม่สามารถมีเวลาออกกำลังกายได้เพราะก็รู้สึกเหนื่อยแล้วหรือบางทีก็จะไม่มีเวลาแบบกินของดีๆเพราะว่าต้องกินเร็วๆกินอาหารเวฟหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราทำเพื่อตัวเองให้ได้ทุกวันก็คือการทาครีมให้ครบทุกขั้นตอนเป็นนิสัยการบอกรักให้ตัวเองแบบเล็กๆก่อนนอนแล้วการแบบขยันทาครีมของเรามันเหมือนเป็นการลงทุนแบบนึงเราทาไปตอนแรกมันอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ว่าถ้าเกิดเราทาเป็นประจำบำรุงเซรั่มขนตาเป็นประจำผลดีมันจะออกมาไม่วันใดก็วันหนึ่งนิสัยต่อมาค่ะก็คือการหาเวลาเงียบๆประจำวันโลกของเราสังคมของเราหรือว่าโซเชียลของเรานะคะรอบตัวเราค่อนข้างเสียงดังไม่ว่าจะเสียงจากทีวีเสียงจากแบบสภาพแวดล้อมการจราจรอาจจะเป็นเสียงจากที่ทำงานในออฟฟิศหรือว่าเสียงจากคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเจอในประจำวันมันค่อนข้างมีเสียงที่ดังหรือว่ามันมีเสียงอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่เงียบๆและคุยกับตัวเองสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นใน1วันหาเวลาเงียบๆสักแป๊บหนึ่งสิอาจจะเป็นเวลาขับรถก็ไม่จำเป็นต้องเปิดฟังเพลงก็ได้หรือว่าเวลากินข้าวอาจจะค่อยๆนั่งกินไปคิดนู่นคิดนี่ไปช้าๆเบาๆหรือว่าก่อนนอนเราอาจจะแบบ
อยู่เงียบๆนั่งสมาธิสักแป๊บหนึ่งก่อนเปิดซีรีส์ดูก็ได้พยายามหาเวลาเงียบให้กับตัวเองเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบเบรกเสียงดังๆข้างนอกเพื่อที่เราจะได้คิดอะไรมากขึ้นนึกถึงตัวเราเองมากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้ยินเสียงอะไรข้างนอกเลยก็เป็นอีกนิสัยหนึ่งที่บางวันนัดก็ลืมทำไปแต่ก็จะพยายามทำให้ได้นะคะนิสัยต่อมาค่ะเวลาที่นัดกลัวหรือไม่มั่นใจนัดจะมีคำพูดติดปากว่าอย่าไปหยองไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคำนี้มาจากไหนแต่ว่านัทชอบพูดเหลือเกินว่าอย่าไปหยองอย่าไปหยองเธอทำได้อย่าไปหยองไม่รู้สิทำไมแต่ว่ามันเป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นได้มากๆเลยว่าอย่าไปกลัวดิลองทำดูอะไรแบบนั้นนะคะเวลาที่เรากังวลหรือว่าไม่มั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่งจะทำยังไงให้ตัวเองมั่นใจดีนอกจากคำพูดสั้นๆมันก็จะมีอีกอย่างที่เรานึกได้ก็คือสมมติว่าเราจะไปพรีเซนต์หน้าห้องแล้วเราไม่มั่นใจเลยกับสิ่งที่เราจะพูดว่าเราจะทำได้ดีหรือเปล่าเราเตรียมข้อมูลมาแล้วนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าหน้างานอาจารย์จะถามอะไรบ้างมันจะออกมาดีไหมทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่าแบบนี้ทุกคนลองคิดดูว่าถ้าเกิดสมมติเพื่อนสนิทเราหรือว่าน้องสาวเราหรือว่าแฟนเราหรือว่าใครก็ตามที่เราให้ความสำคัญกับเขาแล้วเรารักเขามากๆมาปรึกษาแบบนี้กับเราจะให้คำตอบเขาว่ายังไงเราก็ต้องตอบอยู่แล้วว่าเฮ้ยจะไปกลัวทำไมเราเตรียมตัวมาดีแล้วคือเราจะพยายามหาคำปลอบทุกอย่างให้เขาลุยเต็มที่ไม่ต้องกลัวซึ่งนั่นแหละมันก็คือคำปลอบที่เราสามารถให้ตัวเองได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมั่นใจอย่าไปหยองแล้วก็มาที่นิสัยข้อสุดท้ายนะคะคือนิสัยรู้สึกขอบคุณนิสัยรู้สึกขอบคุณเป็นนิสัยที่นัทได้เรียนรู้มาจากหนังสือเล่ม Good Wife Good Life นะคะเป็นหนังสือแนว How to เล่มแรกที่นัทอ่านแล้วรู้สึกว่ามันสปาร์กมากคือมันเป็นเล่ม The Best ในชีวิตนัทมากๆที่ทำให้ตกตะกอนแล้วก็เก็บอะไรหลายๆอย่างมาปรับใช้การที่เรารู้สึกขอบคุณอะไรบางอย่างมันสามารถทำให้ wife หรือว่าทัศนคติของเราอะค่ะมันสามารถเปลี่ยนจากทางหนึ่งเป็นอีกทางหนึ่งได้ไวมากๆความหงุดหงิดความโกรธความแบบอะไรแบบนี้มันทำให้ความคิดและสติเราแคบลงมากจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นการที่นิสัยรู้สึกขอบคุณเข้ามาช่วยเปลี่ยนสถานการณ์มันจะทำให้ความคิดของเรามันกว้างขึ้นอย่างเช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งนัดลืมเอา SD card มาจากบ้านชนแล้วนะขับรถจนมาถึงบ้านออฟฟิศแล้วอะแล้วนัดก็โกรธตัวเองมากว่าทำไมจะต้องเป็นคนที่ขี้ลืมหรืออะไรแบบนี้ด้วยทำไมจะต้องเป็นแบบนี้อะไรใดๆคือแบบหงุดหงิดมากแล้วมันก็มีความรู้สึกขอบคุณขึ้นมาว่าดีแล้วที่งานที่อยู่ใน SD card ไม่ใช่งานลูกค้าหรือว่ามันไม่ใช่งานใหญ่มันไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมที่จะลืมเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรดีแล้วที่ไม่ใช่งานลูกค้าแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องส่งใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยขับไปเอาก็ได้คือแบบรู้สึกขอบคุณไว้ว่ามันไม่ใช่งานที่เร่งด่วนกว่านี้อะไรแบบนั้นนะคะจาก wife ลบๆหรือว่าความแคบทางความคิดของเรามันก็จะค่อยๆหายไปแล้วก็ทำให้เรามองโลกในทางที่เป็นไปได้มากขึ้นนะคะคือมันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่เปลี่ยนความคิดเป็นโลกสวยนะแต่ว่าความรู้สึกขอบคุณมันทำให้เราสามารถแบบ move on จากความคิดลบๆได้ทำอย่างอื่นต่อได้ไม่ใช่แบบมาจมปักอยู่กับความคิดตรงเนี้ยว่าทำไมถึงเป็นคนขี้ลืมทำไมถึงรถติดทำไมถึงฝนตกแบบเนี้ยค่ะทุกครั้งเวลาที่นัดหงุดหงิดตัวเองหรือว่ามีเรื่องอะไรไม่ได้ดังใจก็คือรู้สึกขอบคุณไว้มันจะหายไปเลยนี่ก็เลยเป็น10นิสัยเล็กๆที่มีมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะเป็น10นิสัยเล็กๆที่นัดใช้กับนัดเองแล้วรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวมันมีทั้งแบบนิสัยที่เป็นกายภาพแอคชั่นได้แล้วก็เป็นนิสัยที่เราต้องฝึกกันทางจิตใจด้วยเนาะก็จะฝึกกันต่อไปนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครมีนิสัยอะไรที่แบบช่วยเรื่องการใช้ชีวิตได้ดีมากๆก็อย่าลืมแชร์ใต้คลิปนะคะน่าจะได้ไปอ่านด้วยขอบคุณที่รับฟังกันค่ะไว้เจอกันใหม่พอดแคสต์หน้านะบ๊ายบายค่ะ